สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ชาแนลอ้ออีซี่โครเชต์นะจ๊ะสำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะเป็นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่น้องๆทุกท่านได้รับชมกันนะจ๊ะสำหรับลายนี้ถักไม่ยากเลยนะจ๊ะพี่น้องๆมือใหม่ๆแต่ละท่านสามารถถักตามได้แล้วก็ใช้เวลาถักค่อนข้างเร็วนะส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟเป็นอะคริลิก 100% นะจ๊ะขนาดเส้นอยู่ที่20นะแล้วก็เข็มโครเชต์ที่ใช้พี่อ้อใช้หัว 1.0 มิลทั้งเข็มและไหมก็อยู่ที่ความต้องการของพี่น้องๆแต่ละท่านนะลองปรับให้เหมาะสมกับชิ้นงานที่พี่น้องๆจะถักใช้งานกันนะจ๊ะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ1ช่วงลายก็จากจุดนี้จนถึงจุดที่เราขึ้นต้นเนี่ยนะเราจะใช้ทั้งหมด12โซ่นะจ๊ะ1ช่วงลายก็คือจากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้ช่วงระหว่างกลางนี่คือ6แล้วก็6นะพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองคำนวณดูนะจ๊ะว่าจะใช้สักกี่ลายดีนะเดี๋ยวเรามาลงมือถักกันเลยจ้าพี่อ้อก็จะถักโซ่นะจนได้ความยาวตามที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะจ๊ะก็ประมาณ3ช่วงลายนะที่พี่อ้อจะสาธิตพี่อ้อถักมาจนได้จำนวนโซ่ตามที่ต้องการแล้วนะจ๊ะเราก็จะขึ้นแถวแรกกันขึ้นด้วยโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์ลงในโซ่หลักที่5 2 ครั้งนะจ๊ะขั้นด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก3 ครั้งลงในโซ่หลักเดียวกันต่อด้วยโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันเหลือ4 ห่วงบนมือแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมานับโซ่มาหลักที่6ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อด้วยโซ่6นับโซ่ข้ามมาหลักที่6ข้ามมา5 หลักแล้วก็ดับเบิลโครเชต์ลงหลักที่6ถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งในโซ่หลักเดียวกัน
คันด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในโซ่หลักเดียวกันเราจะได้1ช่วงลายต่อไปโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในหลักเดียวกันแล้วก็รวบพร้อมกันเราจะเหลือห่วงอยู่บนมือ4ห่วงแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมานับโซ่ข้ามมา5หลัก1 2 3 4 5ถักซิงเกิลโครเชต์ลงในโซ่หลักที่6ต่อด้วยโซ่6นับโซ่ข้ามมา5หลักถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในโซ่หลักที่6คันด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในโซ่หลักเดียวกันได้2ช่วงลายนะต่อไปอีก1ช่วงลายโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันนับโซ่ข้ามมา5หลักถักซิงเกิลโครเชต์ลงในโซ่หลักที่6ต่อด้วยโซ่6นับโซ่ข้ามมา5หลักหลักที่6ถักดับเบิลโครเชต์ลงไป3ครั้งคันด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในโซ่หลักเดียวกันได้3ช่วงลายที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะต่อด้วยโซ่5พลิกกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในหลักเดียวกันคันด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิมโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันนับโซ่มา1 2 3ถักซิงเกิลโครเชต์ลงในโซ่หลักที่3ต่อด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์ลงในหลักนี้นะจ๊ะ3ครั้งคันด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิม
ช่วงลายนะ ต่อไปช่วงที่สอง1 2 3 4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งรวบพร้อมกันนับโซ่มาหลักที่3ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์ลงในหลักเดียวกัน3ครั้งขั้นด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิม2ช่วงนี่ช่วงที่1ช่วงที่2ต่อไปช่วงที่3 1 2 3 4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันนับโซ่มาหลักที่3ถักซิงเกิลโครเชต์ขั้นด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์ลงในหลักเดียวกัน3ครั้งขั้นด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิมแถวที่2จบแบบนี้นะจ๊ะต่อไปเราจะถักแถวที่3แถวที่3เราก็จะถักวนกลับมานะถักเหมือนกับแถวแรก1 2 3 4 5ขึ้นที่โซ่5พลิกกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในหลักเดียวกันขั้นด้วยโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิมโซ่4ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันนับโซ่มาหลักที่3ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในหลักเดียวกันขั้นด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิมโซ่4ดับเบิลโครเชต์3ครั้งรวบพร้อมกันนับโซ่มา1 2 3หลักที่3เราถักซิงเกิลโครเชต์ต่อด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงในหลักเดียวกันขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งลงในหลักเดิมโซ่4
ถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันเรานับโซ่มาหลักที่3แล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อด้วยโซ่6ถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งลงในหลักเดียวกันขั้นด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก3 ครั้งลงในหลักเดิมถ้าเราจะขึ้นแถวต่อไปเราก็จะขึ้นด้วยโซ่5ไม่ยากจากพี่ๆน้องๆลายนี้ใช้เวลาถักค่อนข้างเร็วนะลองถักกันดูนะจ๊ะสำหรับชิ้นงานต้นแบบที่พี่อ้อถักไว้ก่อนแล้วนะพี่อ้อถักความยาวประมาณนี้นะจ๊ะเราก็จะเห็นลายของแพทเทิร์นชัดเจนยิ่งขึ้นนะพี่ๆน้องๆก็ลองถักแล้วก็ปรับไปใช้กับชิ้นงานที่แต่ละท่านต้องการดูนะลายนี้ถักไม่ยากนะจ๊ะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ถักไม่ทันหรือว่าดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะพี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะฝากพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆนะจ๊ะที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า